ให้เราเนี่ยสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแคมปิ้งเนเจอร์ท่องเที่ยวธรรมชาตินะครับวันนี้เราอยู่ที่ลาน29แคมป์นะครับผมตอนนี้เวลาประมาณ7 โมงกว่าๆครับผมดูแสงอาทิตย์ตอนเช้านะครับกำลังสวยเลยครับผมกับน้ำใสๆนี่น้ำเพิ่งลงนะครับลงเมื่อตอนประมาณตี 2กว่าจะขึ้นอีกทีก็ตอนประมาณบ่าย 2ครับเช้านี้มีคนมาเล่นพารามอเตอร์ด้วยครับมีอยู่3 ลำเห็นไหมครับจะซูมให้ดู